สวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Zonite Prequel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับอาชีพเรนเจอร์นะครับใน EP ที่ 5 แล้วนะครับก็เป็นการมาดูนะครับพัฒนาการของอาชีพเรนเจอร์ของผมนะครับว่าตอนนี้นะครับพัฒนาไปถึงไหนกันแล้วนะครับก็จะมีสิ่งดีๆนะครับมาแนะนำให้ในภายในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับในวันนี้ผมก็จะมาเปิดนะครับของสวมใส่ให้ดูก่อนเลยนะครับอันดับแรกตอนนี้ผมก็ได้เกือบที่จะครบนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นสุดยอดนะครับแต่ว่าจะครบเซตนะครับในระดับหลังๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟันเฟืองแห่งชีวิตนะครับสร้อยคอหัวใจนะครับแหวนนี่ยังไม่มีนะครับก็ใส่เป็นปลอกนิ้วมรกตไปก่อนนะครับแถมยังไม่ได้บวกด้วยนะครับแต่พอดีมันมีเปอร์เซ็นต์คีนะครับกับความเสียหายคีด้วยก็เลยเอามาใส่ไว้ก่อนรองเท้านะครับก็เป็นรองเท้านักล่านะครับเรียบร้อยแล้วบวก7นะครับส่วนด้านบนตัวนี้จะเป็นใบไม้นะครับใส่ใบไม้ไปก่อนนะครับแล้วในส่วนหมวกนะครับก็ใส่เป็นหมวกแฮร์ริเออร์นะครับจะเป็นหมวกอันนี้นะครับก็จะใส่ไปชั่วคราวกันก่อนนะครับส่วนเสื้อนะครับก็เป็นเสื้อโค้ทคำสาบานนะครับเสื้อโค้ทคำสาบานอันนี้ก็บวก7แล้วนะครับส่วนอาวุธนะครับก็เป็นแบบ6ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็บวก7นะครับสำหรับในส่วนพวกของสวมใส่นี้เราต้องฟาร์มยาวๆกันอีกนะครับเพราะว่าถ้าต้องการให้เป็นระดับสุดยอดนั้นก็ต้องพัฒนาไปอีกเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้แล้วนะครับผมก็ทำการดันหอวานะครับไปได้นะครับชั้นที่714แล้วนะครับก็เริ่มตึงแล้วนะครับจะถึงชั้นที่800ได้หรือไม่นะครับอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนชุดหรือว่าเปลี่ยนพันธะเพิ่มนะครับเป้าหมายเราคือ800นะครับชั้นที่800ในส่วนอันแรกนะครับเขาวงกดแพนโดล่าตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับก็ถึงชั้นที่5นะครับก็ถึงความยากที่5แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอความยากระดับ5แล้วนะครับสิ่งต่างๆที่เราต้องการก็คือพันธะนะครับสีลุ้งจะเป็นสีลุ้งนะครับก็คือสูงกว่าระดับสีแดงขึ้นไปนะครับแล้วก็ของนะครับที่ต้องการมากมายเยอะแยะนะครับอันนี้แล้วแต่ดวงเลยนะครับเวลาเราลงแล้วมันจะดรอปหรือไม่นั่นขึ้นอยู่กับดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนตัวนี้นะครับเราก็ต้องการนะครับสร้อยตรงนี้นะครับสร้อยคออินเนอร์นะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ต้องฟาร์มกันต่อไปนะครับให้มันดรอปนะครับขนาดพันธะนะครับสีม่วงรุ้งอันนี้นะครับก็ยังดรอปยากเลยนะครับนับภาษาอะไรกับของสวมใส่นะครับที่ดรอปยากเช่นเดียวกันนะครับแล้วพอถึงระดับ5นะครับตรงกลางจะเปิดนะครับในส่วนตรงกลางนี้นะครับมันจะเป็นของสีลุ้งแบบนี้นะครับของระดับสีลุ้งเลยนะครับก็คือของขั้นสุดยอดแล้วนะครับอันนี้ยังลงไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าไปนะครับเราต้องเก็บนะครับหัวใจตรงนี้นะครับให้ถึง200นะครับถึงจะสามารถตีได้นะครับตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะครับก็ต้องไปลงเขาวงกตรัวๆนะครับอันนี้ผมจะออกไปก่อนนะครับออกไปก่อนถ้าใครนะครับอยากลงตรงกลางได้นะครับก็ต้องลงพวกด่านย่อยๆแบบนี้นะครับเยอะๆนะครับเพื่อเก็บหัวใจตรงนั้นให้ได้200นะครับถึงจะตีได้1ครั้งอันนี้ผมก็พยายามลงครับเพื่อเก็บพันธะต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงพันธะกันเลยนะครับพันธะของผมตอนนี้ก็พัฒนาไประดับ1นะครับแต่ยังใส่เป็นสีส้มอยู่เลยนะครับสีส้มหรือว่าสีทองนั่นเองนะครับยังใส่เป็นระดับนี้สีแดงนะครับขนาดสีแดงยังหาอันที่สวยๆยังไม่ได้เลยนะครับสีแดงยังว่ายาก
แล้วสีม่วงนะพวกนี้นะครับก็ดรอปยากด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเราก็ต้องฟาร์มเยอะๆนะครับฟาร์มเข้าไว้เดี๋ยวในส่วนพันธะนี่ผมจะอธิบายแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีพันธะอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับแต่ไหนๆเรามาในส่วนตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวผมจะทำนะครับในส่วนกลืนกินตรงนี้นะครับให้ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับปกตินะครับในส่วนของกลืนกินตรงนี้มันจะใช้กับพันธะสีลุ้งนะครับพันธะสีลุ้งแบบนี้ถ้าเราดรอปมาแล้วนะครับมันจะมีสล็อตว่างให้เราใส่พันธะเข้าไปได้การที่เราจะใส่พันธะเข้าไปได้แบบนี้นะครับสมมุติว่าเดี๋ยวผมเลือกมัน1อันนะครับเลือกอันที่ไม่ได้ใช้ก็แล้วกันครับอันนี้นะครับเราก็วางเข้าไปแบบนี้เขาก็จะบอกว่ากรุณาใส่นะครับ Fast Stone ขั้นเทพนะครับเพื่อให้เอฟเฟกต์ก็คือเพื่อโอนเอฟเฟกต์มานะครับขั้นเทพก็คือสีแดงมันจะใส่ได้แค่สีแดงนะครับเราก็มาดูว่าพันธะที่เราต้องการที่จะโอนย้ายเข้ามาในสีลุ้งเนี่ยครับเป็นพันธะอันไหนเดี๋ยวผมจะลองโอนให้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นพันธะที่ผมไม่เอานะครับเพราะว่าถ้าเป็นอันดีๆเราจะเก็บไว้นะครับแต่นี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผมก็จะโอนแบบให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าวิธีการโอนพันธะแบบนี้มันจะสวยนะครับสีแดงแบบนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายทีนะครับพันธะมีหลายอย่างมันไม่เชิงว่ามีหลายอย่างมีหลายขั้นนี้ดีกว่าครับพันธะมันมีหลายขั้นสมมุติอันนี้นะครับสมมุติว่าผมต้องการโอนพันธะพวกเนี้ยทวิโนวาเนี่ยไปหาสีลุ้งใช่ไหมครับก็วางลงไปปุ๊บมันก็จะทำการใส่พันธะของขั้นเทพก็คือสีแดงเมื่อกี้มาในช่องตรงนี้เรานะครับมี2สล็อตมันก็จะว่างอยู่2สล็อตแบบนี้ถ้าเราโชคดีนะครับสมมุติว่าผมอยากได้ทวิโนวา2อันนี้มาใส่ตรงนี้แต่ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าครับมันจะสุ่มถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็กดตรงกลืนกินตรงนี้นะครับมันจะเสียนะครับหินเก่าโทรมไป10อันนะครับหรือถ้าโชคไม่ดีนะครับอาจจะได้เป็นพันธะอันอื่นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้พันธะไหนควรที่จะเลือกให้สวยๆไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับกดกลืนกินมันจะสุ่มครับจะเห็นว่าเราได้ทวิโนวามา1อันนะครับกับอันนี้1อันนะครับก็ออกมาดูนะครับเห็นไหมครับจากสล็อตว่างเมื่อกี้นะครับมันจะโอนย้ายทวิโนวามา1อันแล้วก็ถ่ายโอนพลังเวทนะครับมาให้เราอีก1อันถ้าสมมุติว่าใครอยากได้อันที่สวยๆนะครับควรจะเลือกมาก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียแบบนี้นะครับสมมุติว่าแบบนี้เราไม่ชอบนะครับเราต้องการแค่เปลี่ยนใหม่นะครับผมไม่ชอบก็เลือกได้นะครับสมมุติว่าเดี๋ยวผมเลือกอันที่ไม่เอาสมมุติว่านี่นะครับสมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยนใหม่พันธะเมื่อกี้มันสุ่มได้ไม่สวยนะครับผมก็เลือกใหม่ก็วางลงไปใหม่แบบนี้ก็ได้วางลงไปใหม่ได้เรื่อยๆนะครับตราบเท่าที่เรามีของครับให้โอนย้ายถ้าใครมีเยอะก็โอนย้ายเยอะจะเห็นว่าพันธะขั้นเทพอันใหม่นี้นะครับมันจะมีพันธะเยอะกว่าเมื่อกี้เพราะว่าเมื่อกี้มันมีแค่4อันแต่อันนี้ครับมันมีอยู่6อันด้วยกันแต่ว่ามันก็จะสุ่มให้เรา2อันเช่นเดิมเพราะว่าเรามีแค่2สล็อตนะครับถ้าสมมุติว่าเราพร้อมนะครับเราก็กดกลืนกินก็จะสุ่มมาให้แบบนี้นะครับทีนี้จากเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่กลายเป็นพันธะแบบนี้นะครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้พันธะที่เราต้องการก็น่าจะเสียอะไรไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับในการทำแบบนี้นะครับยังไงก็ลองชั่งใจดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับในการทำแบบนี้นะครับถ้าไม่สวยจริงนะครับไม่ควรที่จะทำนะครับเพราะว่าสิ้นเปลืองนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการกลืนกินนะครับส่วนภาษานี่เคยสอนไปแล้วครับใน EP ที่แล้วลองย้อนเข้าไปดูได้นะครับว่าวิธีผสานก็คือ
วิธีเปลี่ยนพันธะนั่นเองครับเปลี่ยนยังไงนะครับต่อไปนะครับเรามาดูนะครับขั้นนะครับของพันธะที่ผมพูดไปตอนต้นเมื่อกี้นะครับว่าในพันธะนั้นนะครับมีขั้นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวในส่วนในเรื่องของ Fast Stone นะครับหรือว่าพันธะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังอีกทีนึงเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะซับซ้อนเหมือนกันนะครับว่าพันธะนะครับมีหลายแบบด้วยกันนะครับจะเป็นแบบธรรมดาก็คือตัวหนังสือสีขาวแบบนี้นะครับธรรมดาแบบตัวหนังสือสีแดงนะครับแล้วก็แบบที่มีดวงตาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับแบบนี้ตัวหนังสือสีม่วงนะครับที่มีดวงตาแบบนี้ด้วยทั้ง3แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังก็แล้วกันครับเพราะว่าผมยังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเวลาเราใส่ไปแล้วมันขึ้นในภาพรวมตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวในเบื้องต้นนะครับเราใส่สีแดงหรือว่าสีทองกันไปก่อนก็แล้วกันนะครับก็ยังพอไหวนะครับขนาดผมใส่แค่สีทองนะครับก็ดันเกือบจะ800ชั้นนะครับ700กว่าชั้นถ้าเราถึงขั้นสีม่วงแล้วนะครับแล้วทำการโอนย้ายไปอย่างเมื่อกี้นะครับโอนย้ายสีแดงเข้ามานะครับหรือว่ามีแบบสีม่วงอยู่ด้วยนะครับแบบนี้มันก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีครับต่อไปนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของทักษะตรงนี้นะครับในส่วนของการใช้ออโต้นะครับสกิลออโต้บางคนถามมาเยอะเหมือนกันครับว่าการไล่ออโต้แบบนี้นะครับเอาจากไหนมานะครับหรือว่ามีได้อย่างไรนะครับบางคนไม่มีนะครับบางคนมีอย่างผมตอนนี้ไล่ออโต้ได้ระดับที่2นะครับคือสามารถใส่ได้2สกิลนั่นเองนะครับพอเรากดที่ไล่ออโต้ตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดสกิลที่เราต้องการออโต้ได้2อันนะครับตอนนี้นะครับผมจะเปิดเป็นตาทิพย์อันนี้นะครับกับสอนกระจายนะครับ2อันเพราะว่าทั้ง2สกิลนี้นะครับเวลาเราลงดันหรือว่าสู้มอนนะครับเราไม่ต้องกดนะครับกดแค่สกิลแดชอันนี้อันเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับมันก็จะทำให้เราง่ายนะครับต่อการเก็บเลเวลหรือว่าทำเควสหรือว่าหาของนั่นเองนะครับเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับถ้ามีการไล่ออโต้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไล่ออโต้อันแรกนะครับทุกคนนะครับก็จะได้จากอีเมลนะครับอีเมลที่ตัวเกมเขาส่งมาให้นะครับถ้าใครได้แบบนี้นะครับมันจะเป็นอีเมลนะครับที่ส่งมาทางกล่องจดหมายให้เราเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือขั้นแรกก็จะเป็นไล่ออโต้ขั้นแรกที่เราได้มา1แล้วนะครับระดับที่2นะครับเราเข้ามาตรงนี้นะครับกิจกรรมแกนตรงนี้พอเราคลิกเข้ามาเมื่อเราผ่านบทที่3นะครับคลิกตรงบทที่3มันจะมีไล่ออโต้แบบนี้นะครับให้เราอีกอันนึงถ้าเราผ่านแล้วนะครับมันจะได้รับอีกอันนึงก็เป็นระดับที่2ถ้าบทที่4ตรงนี้เราได้อีกอันนึงตอนนี้ผมยังไม่ผ่านนะครับบทที่4ถ้าได้อีกอันนึงก็เป็นระดับที่3แสดงว่าไล่ออโต้เราจะมีอยู่3ระดับด้วยกันนะครับก็คือเปิดสกิลออโต้นะครับได้3อันแต่จริงๆแค่2อันนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับถ้าใครได้3อันก็เล่นแบบง่ายมากครับไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับเดินอย่างเดียวนะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะไม่งงกันแล้วนะครับว่าไล่ออโต้ตัวนี้เอามาจากไหนนะครับถ้าใครที่ไม่ได้รับอีเมลนะครับอันแรกนะครับก็ให้มาผ่านบทที่3ได้1อันนะครับผ่านบทที่4ได้อีก1อันก็เปิดใช้ออโต้ได้2อันแล้วนะครับแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับอันนี้เราก็ผ่านไปนะครับกับการเปิดนะครับในปุ่มลัดตรงนี้นะครับไล่ออโต้นะครับเปิดอย่างไรนะครับผมสอนไปแล้วนะครับและพอเราเก่งขึ้นแล้วนะครับเราจะสามารถมาตรงนี้ได้นะครับระดับฮันเรื่องโหดนะครับหรือถ้าใครผ่าน800ชั้นนะครับก็เป็นมหาฮันเรื่องโหดเลยนะครับอันตัวนี้ก็จะได้แบบของดีมากเลยนะครับก็ลองมาทำกันทุกวันนะครับผมก็ตีไปแล้วนะครับตรงนี้หรือมาตีขั้นเทพนะครับก็ตีได้ฟรีนะครับทุกวันวันละ3ครั้งนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับ
ในส่วนขุดเหมืองนะครับตอนนี้อันนี้นะครับอันนี้นี่คือยากคือสุดแล้วนะครับสุดแล้วมันจะมีอยู่4ระดับนะครับระดับ1ระดับ2นะครับระดับ3ระดับ4ถ้าระดับที่4นี่ของจะดีนะครับคือผมได้ใบไม้นะครับจากตรงนี้เลยตีตรงนี้นะครับดรอปใบไม้หรือว่าดรอปพวกนี่ครับฟันเฟืองต่างๆให้เราด้วยนะครับแกนต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับถ้าโชคดีอาจจะได้พวกนี้ก็ถือว่าดีนะครับหรือไม่นะครับก็เป็นพวกแหวนนะครับแหวนนี่ก็ดีนะครับรองเท้าสร้อยมีทุกอย่างเลยครับตัวนี้ถือว่าดีมากนะมาตีทุกวันนะตีฟรีด้วยวันละ3 ครั้งนะครับแล้วก็ในส่วนเดี๋ยวผมออกจากโหมดนี้ก่อนในส่วนขุดเหมืองนะครับตอนนี้ผมไปที่เลเวล9แล้วนะครับในเลเวล9ของมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับมันมีโอกาสที่ของ6 ดาวนะครับจะดรอปเยอะมากยังไงเพื่อนๆก็ลองมาฟาร์มกันตรงนี้นะครับส่วนระดับ10นั้นยังไม่ถึงครับเพราะว่าต้องดันหอวาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแต่เท่านี้นะครับเราก็เก็บของได้สบายๆแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราดาเมจถึงนะครับมันก็จะทำอะไรง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและสำหรับส่งท้ายคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะพานะครับไปลงโหมดเฮลซาให้ดูกันแล้วกันนะครับเผื่อมีคนถามว่าโหมดเฮลซาทำไมนะครับลงยากนะครับเราต้องทำการอัพตรงนี้ด้วยตอนนี้ผมอัพมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไม่สุดนะครับถ้าเราอัพใกล้จะสุดแล้วนะครับมันก็จะทำให้เราเก็บอะไรง่ายขึ้นตอนนี้นะครับผมก็ถึงระดับ7นะครับ8นี่ยังไม่ค่อยไหวนะครับมันเร็วเกินไปนะครับถ้าระดับ7นี่ยังพอโอเคนะครับในการฟาร์มส่วนใหญ่นะครับถ้าฟาร์มหินนะครับผมมาฟาร์มที่นี่สุสานเฮาเซียนคือเราจะไม่หาของนะครับบางคนอาจจะหาของก็ได้นะครับถ้าหาของคุณต้องไปแมปนะครับที่มีของที่คุณต้องการคุณก็สามารถเลือกดูได้นะครับว่าแมปไหนนะครับสมมติเราต้องการสร้อยนะครับสร้อยคอหัวใจแบบนี้นะครับก็มาตีที่แมปนี้นะครับแต่สำหรับผมมันมีแล้วนะครับผมต้องการแค่หินนะครับเพื่อที่จะมาอัพความสามารถตรงนี้ให้เต็มไวๆนะครับผมก็จะมาที่สุสานเฮาเซียนอันนี้นะครับเมื่อเราพร้อมแล้วก็เข้าไปเลยนะครับการที่ออโต้แบบนี้นะครับเราแทบไม่ต้องทำอะไรนะนอกจากพุ่งครับพุ่งไปเรื่อยๆการพุ่งนะครับมันเพิ่มดาเมจนะครับให้กับเราด้วยนะทำให้เราตีแรงขึ้นถ้ามีน้ำพุ่งแบบนี้นะครับก็เก็บด้วยนะครับเพื่อที่ไอเฮลซามันจะได้ไม่เต็มไวเกินไปนะครับเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็35แล้วเราก็ควรที่จะอยู่นานไม่ได้นะครับต้องรีบไปตีบอสเป็นหลักเลยนะครับก็แดดนะครับแดดไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็50 กว่าแล้วนะครับถือว่าไวเหมือนกันสำหรับบอสนี่ก็ต้องจบให้ไวนะครับห้ามยืดเยื้อถ้าเราดาเมจถึงนะครับแป๊บเดียวเราก็ไม่ต้องเข้าไปประชิดนะครับพยายามอยู่ห่างๆไว้เพราะว่าเราเน้นยิงไกลอยู่แล้วนะครับแดดหลบดรอปอาวุธด้วยนะครับก็
ก็หวังว่านะครับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้แนวทางนะครับในการพัฒนาตัวละครนะครับถ้าใครเล่นเรนเจอร์เหมือนผมก็จะได้แนวทางที่ดีๆไปนะครับก็สามารถปั้นตัวละครให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็เอาไว้ในคลิปหน้านะครับเราก็จะมาดูพัฒนาการของเรนเจอร์นะครับว่าใน EP ต่อไปข้างหน้าจะมีอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่บ้างนะครับแล้วเก่งขึ้นอย่างไรได้บ้างผมก็จะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าถ้ามีอะไรสาระดีๆนะครับก็จะนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ